กำลังขายดีทุกคนตกหนักเลยชีวิตแม่ค้าเอาอีกแล้วสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กับเป็นผู้ประสบภัยซะงั้นเมียงยายแมว4 ชีวิตของเรามีเก่งสบายสุดหัวเราะอีก